แต่งหน้าไม่เก่งหายมงคลมาเร็วคนมานี่แล้ว โอ้โหมงคลมาโอ้โหมงคลน้ำเต็มเลยมีคนนึงไปกับน้ำนะไป เราไปตรงนี้ทางเรามาตัวไหนโอ้อันตรายเนาะใช่
สภาพนี้พวกคนอยู่ก็คนใหญ่นะฝังท่อที่ฝังลงไปเวลาน้ำเต็มแล้วก็เอารถมาใส่ใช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 ่เปิดแล้วเปิดเลยโอ้พอได้อยู่10 นิ้วเนี่ยเนาะไหลทันตัวนี้มันยังไม่ทันเอาเพราะว่าตัวนี้มันยังไม่ทันมันล่นไปอยู่เพราะว่าเราเพิ่งสูบไง